นี่ค่ะผักที่เราปลูกในวงบ่อผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยหนาวไหมเดี๋ยวไปใส่ต้มยำปลากันเนาะต้มยำหัวปลาอินทรีไปใส่ต้มยำปลากันนี่คือต้นชมวงนะคะเราจะเด็ดไปใส่ต้มยำหัวปลาเอาไปใส่เอาไปแกงหมูชมวงต้มหมูชมวงต้มหมูสามชั้นพริกสดเก็บพริกสดไปใส่ด้วยพริกขี้หนูสวนใส่เข้าไปในต้มยำทุบใส่เข้าไปเก็บแบบสดๆเลยแยะเนาะนี่เป็นพริกขี้หนูสวนของแท้เลยค่ะวันนี้ชวนทำต้มยำปลาอินทรีกันนะคะใส่ใบชมวงแล้วก็จะมีผักสดๆก็มีผักชีใบเลื่อยแล้วก็ใบหม่อนนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราไปทำกันค่ะหม้อตั้งไฟใส่น้ำลงไปนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะน้ำเดือดใส่เนื้อปลาลงไปนี่เราก็ใส่ผักลงไปปรุงรสด้วยน้ำปลา2ช้อนโต๊ะผงนัวนิดหน่อยนะคะเวลาเราจะรับประทานนะคะเราก็ค่อยใส่มะนาวบีบมะนาวเพิ่มอีกนิดนึงนะคะต้มยำหัวปลาอินทรีใส่ใบชะมวงนะคะเวลาเรารับประทานเราโรยผักชีลงไปแล้วก็พริกเพิ่มความแซ่บบีบมะนาวเพิ่มไปอีกนิดนึงจะหอมมะนาวด้วยนะคะเมนูเด็ด